สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกนิกาแบบพูนสินการ์เด้นนะคะวันนี้เรามาเผยสูตรเคล็ดลับของวัสดุปลูกกันค่ะว่าวัสดุปลูกที่เหมาะสมกับต้นไม้นะคะปลูกอะไรใช้อะไรปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้จะสวยจะงามนะคะมีอะไรบ้างทำไมเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวนะคะว่าแต่ละอย่างแต่ละชนิดใช้อย่างไรให้เหมาะกับต้นไม้ชนิดไหนบ้างค่ะกาบมะพร้าวค่ะกาบมะพร้าวคือวัสดุปลูกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ยังเป็นพระเอกนางเอกในส่วนของติ้งด้วยเนื่องจากว่าในส่วนของเราก็จะใช้กาบมะพร้าวเป็นวัสดุปลูกหลักถึง 95% เป็นหลักค่ะเนื่องจากว่ามีน้ำหนักเบาค่ะแล้วก็มีราคาที่ถูกนะคะสะดวกในการใช้งานค่ะคุณสมบัติของกาบมะพร้าวก็คือเขาสามารถอุ้มน้ำได้ดีและสามารถให้รากยึดเกาะพยุงลำต้นได้นะคะในขณะเดียวกันนะคะกาบมะพร้าวขนาดต่างๆก็มีคุณสมบัติในการระบายน้ำได้แตกต่างกันค่ะนอกจากกาบมะพร้าวแล้วนะคะก็ยังมีขุยมะพร้าวด้วยค่ะขุยมะพร้าวก็มีคุณสมบัติในการซับน้ำได้ดีกว่ากาบมะพร้าวนะคะเสร็จแล้วทีนี้การใช้กาบมะพร้าวค่ะเราจะใช้อย่างไรคะให้ถูกวิธีค่ะพอดีเมื่อ2วันก่อนติ้งไปตลาดซอยพระเงินเนาะแล้วก็เจอ FT ของเราก็เลยมาถามเราว่าใช้กาบมะพร้าวยังไงเราต้องแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนไหมแบบนี้นะคะการแช่กาบมะพร้าวนะคะเดี๋ยวติ้งให้ดูอันนี้อันนี้ติ้งแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะการแช่กาบมะพร้าวเป็นวิธีการใช้กาบมะพร้าวที่ถูกต้องค่ะแต่ว่าการแช่3วัน3คืนอย่างที่เขาเล่าให้ฟังกันมาเนี่ยนะคะติ้งว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องค่ะก่อนอื่นคือวัตถุประสงค์ในการแช่กาบมะพร้าวเพื่อให้กาบมะพร้าวเนี่ยนะคะเขาสามารถอุ้มน้ำได้ดีจากกาบมะพร้าวแห้งๆนะคะก็จะอุ้มน้ำนะคะพอกาบมะพร้าวอุ้มน้ำแล้วเนี่ยนะคะเมื่อนำไปปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยต้นไม้ก็จะสามารถดูดน้ำไปจากกาบมะพร้าวไปใช้ได้เนาะในน้ำของกาบมะพร้าวในตัวของกาบมะพร้าวนะคะเขาจะมีในเปลือกของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีสารเทนนินเนี่ยนะคะมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการงอกนะคะหรือว่าการเจริญเติบโตของรากพืชนะคะในขณะเดียวกันนะคะบางคนก็ยังมีความกังวลว่าในสารเทนนินนะคะถ้าหากว่ารากพืชดูดสารเทนนินเข้าไปเนี่ยนะคะจะทำให้ขาดแคลเซียมค่ะทำให้ต้นไม้มีใบสีเหลืองเพราะงั้นเราก็เลยเอากาบมะพร้าวเนี่ยค่ะมาแช่น้ำไว้ก่อนใช้ใช่ไหมนี่วิธีการแช่นะของติ้งก็จะแช่สักประมาณแค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็เทน้ำออกนะคะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมจะให้สบายใจก็เราจะปลูกต้นไม้ตอนเย็นๆเนาะเช้าเราก็เอากาบมะพร้าวใส่กระมังใบใหญ่ไว้ใส่น้ำลงไปค่ะแช่ไว้พอเย็นคุณกลับมาถึงบ้านปุ๊บคุณก็รินน้ำออกแล้วคุณก็เอากาบมะพร้าวเติมน้ำเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2ใช่ไหมคะเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นเสร็จแล้วก็มารินน้ำรอบที่2เนี่ยออกค่ะแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะหรือว่าถ้าไม่สบายใจโอ้โหตำราเขาบอกมาว่า3 วัน 3 คืนต้องไปให้ถึงต้องทำให้ได้อยากทำแบบนั้นก็ทำได้ค่ะเราก็ต้องเทน้ำออกทุกวันค่ะเพราะว่าถามว่าแล้วแช่ไหมคะ3 วัน 3 คืนบอกแช่ค่ะแช่แล้วเป็นไงคะเหม็นค่ะน้ำเหม็นน้ำเน่าเนาะการที่น้ำเหม็นน้ำเน่านะคะมันคือการที่มันมีเชื้อโรคไปปนเปื้อนนะคะก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อราไปปนเปื้อนในการที่แบบว่าเหมือนกับมันเป็นของบูดเน่าไปแล้ว3 วันเพราะงั้นถ้าเราจะแช่3 วันเราต้องรินน้ำออกทุกวันค่ะแช่เช้ารินน้ำแช่เช้ารินน้ำค่ะทำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่จะมาอยู่ในน้ำที่แช่นี้นะคะอยากทำแบบ3 วัน 3 คืนก็ทำได้เมื่อกี้ติ้งก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือข้อดีของกาบมะพร้าวอีกอย่างนะคะก็คือเป็นวัสดุปลูกที่ใช้ง่ายนะคะในการส่งออกก็ง่ายด้วยค่ะเนื่องจากว่าที่สวนติ้งก็คือใช้กาบมะพร้าวค่ะ100%คือคำว่า100%นี่คือปลูกไม่ได้ผสมกับวัสดุปลูกที่เป็นอย่างอื่นนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราเอากาบมะพร้าวไปผสมกับดินนะคะเวลาเราส่งออกนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการอนุญาตนำเข้านะคะเพราะเขาจะควบคุม
วัสดุปลูกนะคะถ้าวัสดุปลูกมีส่วนผสมของดินนะคะก็จะส่งออกไม่ได้ค่ะกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวสามารถเอามาล้างทำความสะอาดและสามารถส่งออกได้ง่ายค่ะเวลาเราจะส่งออกต้นพืชนะคะกาบมะพร้าวเนี่ยเมื่อเขามีคุณสมบัติอุ้มน้ำใช่ไหมคะข้อเสียของเขาก็คือเส้นใยของเขาเนี่ยค่ะก็จะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้นค่ะอย่างเช่นกาบมะพร้าวชิ้นใหญ่นี่นะคะก็จะมีอายุการใช้งานประมาณ6 เดือนค่ะส่วนกาบมะพร้าวชิ้นเล็กนี่ก็อายุการใช้งานก็ประมาณ4 เดือนและขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะก็จะมีอายุการใช้งานประมาณไม่เกิน2 เดือนเท่านั้นค่ะถ้าวัสดุปลูกพวกนี้นะคะหมดอายุการใช้งานหรือเสื่อมคุณภาพไปแล้วเส้นใยของเขาผุพังไปนะคะมันก็จะเป็นสาเหตุที่สำคัญเลยค่ะที่จะทำให้ต้นไม้นะคะเกิดอาการรากเน่าวิธีแก้ไขก็คือเราก็แค่เปลี่ยนกาบมะพร้าวใหม่นะคะหรือเลือกไซส์ของกาบมะพร้าวให้เหมาะกับอายุของต้นไม้ในแต่ละช่วงวัยของเขาค่ะอย่างเช่นขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะเป็นวัสดุปลูกที่เหมาะกับพืชที่สำหรับชำทำรากนะคะเนื่องจากตัวเขาเองมีความละเอียดมากเขาก็จะอุ้มน้ำได้เยอะใช่ไหมคะเพราะงั้นเวลาเราตัดต้นไม้ที่ยังไม่มีรากเอามาปลูกใช้ขุยมะพร้าวเอามาชำก็ทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้ง่ายค่ะเกิดรากได้ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเหี่ยวเนาะใบไม่ค่อยทิ้งส่วนพอหมดอายุละต้นไม้ออกรากแล้วใช่ไหมคะเราก็มาเปลี่ยนใช้กาบมะพร้าวที่มีขนาดชิ้นเล็กค่ะเพื่อที่มาเปลี่ยนถ่ายจากขุยมะพร้าวกลายมาเป็นกาบมะพร้าวชิ้นเล็กนี่นะคะเพราะกาบมะพร้าวชิ้นเล็กเนี่ยค่ะนอกจากเขาจะอุ้มน้ำได้ในระดับดีแล้วนะคะเขาก็ยังสามารถระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะเมื่อกาบมะพร้าวชิ้นเล็กนี่นะคะสักประมาณ 3-4 เดือนนะคะต้นไม้ก็โตขึ้นนะคะเขาก็จะหมดอายุการใช้งานใช่ไหมเราก็เปลี่ยนขึ้นมาเป็นกาบมะพร้าวไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะขนาดของต้นไม้ก็จะโตขึ้นมาเรื่อยนะคะจากเป็นการชำนะคะแล้วก็กลายมาเป็นต้นไม้1 ต้นนะคะแล้วก็กลายมาเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะก็ใส่กาบมะพร้าวชิ้นใหญ่เพิ่มค่ะอายุการใช้งานเนี่ยนะคะรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะจากที่1อันนี้2 เดือนอันนี้4 เดือนก็เป็น6 เดือนอันนี้อีก6 เดือนเปลี่ยน3 ครั้งเนี่ยค่ะก็จะมีอายุการใช้งาน1 ปีแล้วค่ะสำหรับต้นไม้ต้นนี้นะคะต่อมานะคะอันนี้คือเพอร์ไลท์ค่ะเพอร์ไลท์ก็คือเป็นหินชนิดหนึ่งนะคะเป็นหินที่มีคุณสมบัติของเขาก็คือมีน้ำหนักเบาค่ะอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานเลยค่ะแล้วก็เขาสามารถดูดซับความชื้นได้ดีในขณะเดียวกันก็สามารถระบายน้ำได้ดีเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้ก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยเอาเพอร์ไลท์เลยค่ะ 100% เลยเอาไปปลูกต้นไม้ใส่ในลักษณะที่เป็นเพียวเลยนะคะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วติ๊กไม่แนะนำค่ะเนื่องจากเพอร์ไลท์เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าตัวเขาเองเขาจะสามารถระบายน้ำได้ดีเนื่องจากว่าความที่ว่าเขาไม่ได้อมน้ำนะแต่ความแน่นของเจ้าช่องว่างนะคะเมื่อเราลดน้ำจากด้านบนลงไปเรื่อยๆนะคะช่องหินนะคะมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะแน่นจนกลายเป็นก้อนหินนะคะที่มันไม่มีช่องว่างเหลือให้รากของต้นไม้ช้อนชัยเข้าไปนะคะซึ่งเพอร์ไลท์เหมาะที่จะเป็นวัสดุที่ใช้ผสมนะคะมากกว่าเป็นวัสดุที่เป็นปลูกเป็นหลักนะคะส่วนผสมนะคะอย่างเช่นการใช้เพอร์ไลท์นะคะใช้เพื่อช่วยอายุการใช้งานช่วยการระบายน้ำของกาบมะพร้าวได้ค่ะอาจจะใช้เพอร์ไลท์บางส่วนนะคะแล้วก็ผสมกับกาบมะพร้าวอีกส่วนหนึ่งนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเพราะว่าเจ้าเพอร์ไลท์เนี่ยนะคะเขาระบายน้ำได้ดีแต่เจ้านี่เขาระบายน้ำได้น้อยกว่านะคะหรือว่าเก็บความชื้นได้มากกว่าพอเอามาผสมกันนะคะก็ทำให้เก็บความชื้นและระบายน้ำได้นอกจากนี้เจ้าเพอร์ไลท์ก็ไปช่วยให้เจ้ากาบมะพร้าวเนี่ยค่ะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นค่ะอย่างเช่นกาบมะพร้าวชิ้นเล็กเมื่อกี้ติ้งบอกไปว่ามีอายุการใช้งานประมาณ4 เดือนถ้าเราใส่เพอร์ไลท์เข้าไปนะคะเราก็อาจจะเพิ่มอายุการใช้งานขึ้นเป็น 6-7 เดือนได้ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีและประโยชน์ของเพอร์ไลท์นะคะแต่ว่าการใช้เพอร์ไลท์ก็มีข้อควรระวังนะจ๊ะข้อควรระวังของเพอร์ไลท์นะคะเนื่องจากเพอร์ไลท์เป็นหินใช่ไหมด้านล่างของเพอร์ไลท์นะคะเดี๋ยวติ้งให้ดูก้นกระปุกเห็นไหมคะกล้องเห็นไหมก้นกระปุกก็จะมีผงแป้งอะค่ะผงแป้งที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นฝุ่นนะคะที่มาจากหินฝุ่นตัวนี้เป็นอันตรายมากกับปอดของเรานะคะเวลาใช้เราก็ต้องปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยค่ะเวลาเราจะใช้ค่ะเอาเพอร์ไลท์นะคะไปแช่น้ำนี่ในเวลาก่อนที่จะแช่น้ำเนี่ยค่ะมันแห้งปุ๊บการฟุ้งกระจายของเจ้าฝุ่นที่เมื่อกี้นิติ้งให้ดูเนี่ยนะคะมันก็จะมีเพราะงั้นเราต้องระวังถ้ามันเข้าไปจับปอดของเรานะคะทำบ่อยๆโดยที่ว่าเราไม่ได้ป้องกันไม่ได้ระวังตัวนะคะเราจะทำให้เราเป็นปอดหินนะคะมันจะเข้าไปจับอยู่ในเนื้อปอดของเรานะเพราะงั้นเราเอาเพอร์ไลท์ไปแช่น้ำให้มันอุ้มน้ำให้ดีให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เอามาใช้ค่ะ
อย่าลืมปิดปากปิดจมูกอย่างที่ติ้งบอกค่ะ หินภูเขาไฟค่ะ อันนี้หินภูเขาไฟอันนี้เป็นหินภูเขาไฟสีดำนะคะบางคนก็จะเรียกเขาว่าแบล็กลาวาค่ะหินภูเขาไฟก็แปลว่าหินภูเขาไฟเลยค่ะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ก็คือเขามาจากพื้นที่ในประเทศที่มีภูเขาไฟนะคะนี่หินภูเขาไฟเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างมากมายเลยค่ะอันนี้เป็นแบล็กลาวาก็คือมีคุณสมบัติของเขาก็คือมีความเป็นคาร์บอนด้วยนะคะซึ่งในกลุ่มคนที่อันนี้ที่ติ้งมีเหลือเพราะเมื่อก่อนเนี่ยติ้งเก็บแบบว่าพวกลิ้นมังกรเทพๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วน้องๆที่เล่นลิ้นมังกรเขาก็บอกว่าไอ้แบล็กลาวาเนี่ยมันสามารถเรียกรากได้ดีคำว่าเรียกรากก็คือหมายความว่าเวลาเราชำใบเนาะเราชำใบไม้เนี่ยมันก็ชำใบไอ้ลิ้นมังกรเนี่ยรากเขาจะงอกได้เร็วกว่าวัสดุปลูกอื่นนี่มันก็ยังเหลืออยู่ติ้งก็เลยเอามาให้ดูซึ่งน้ำหนักมันเยอะค่ะแล้วก็ราคาก็แพงด้วยแล้วก็ไม่มีคุณสมบัติเหมาะที่จะมาใช้ปลูกไม้ใบนะคะอันนี้ก็เป็นหินภูเขาไฟเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหินภูเขาไฟแต่ว่ามันยังเป็นสีหินอยู่นะคะมันไม่ได้เป็นภูเขาไฟที่แบบโดนเผาไหม้เป็นคาร์บอนแล้วซึ่งมันก็จะมีขนาดต่างๆกันไปค่ะอันนี้สามารถใช้ผสมกับเครื่องปลูกได้ด้วยความที่ว่าเขาก็มีคุณสมบัติแบบว่าระบายน้ำได้ดีแล้วก็โปร่งนะแล้วก็มีรูพรุนนะคะในเนื้อหินพวกนี้จะมีน้ำหนักเบามากลอยน้ำได้ก็จะมีรูพรุนซึ่งสามารถเก็บความชื้นได้ดีค่ะอันนี้เหมาะกับต้นไม้ที่มีลักษณะที่เป็นรากอากาศนะคะโปร่งๆพวกอันเทอเรียมก็สามารถใช้ได้ค่ะแต่ว่าไม่ดีเวลาตัดถ้าข้อเสียนะคะถ้าหากว่าเราอยากจะแบบปลูกอันเทอเรียมให้ต้นใหญ่ๆปลูกแบบถาวรไปเลยอย่างเงี้ยก็แนะนำใช้ได้นะคะหินภูเขาไฟแต่ถ้าหากว่าเป็นพวกต้นไม้ที่เราจะมาตัดบ่อยๆนะคะมันตัดแล้วมันชอบไปโดนไอ้ใบมีดมันจะไปโดนหินอะไรแบบเนี้ยมันทำให้มีดเราเสียเราก็ไม่ค่อยใช้ตัวหินตัวนี้ส่วนมากเราก็ปลูกเป็นกาบมะพร้าวถ้าเราจะตัดแล้วเรารื้อบ่อยๆนะคะเพราะไงเวลาเราตัดแล้วเราก็รื้อเราก็เปลี่ยนวัสดุปลูกอยู่แล้วลืมบอกไปว่าไอเนี่ยที่เราซื้อมาตอนที่เรายังเลี้ยงลิ้นมังกรเนี่ยนะคะมันก็เหลือติ้งก็เลยเอามาชำน้ำให้เจ้าต้นมอนสเตอร่านี่ค่ะอันดันซูนีไอนะคะภูฉลุนี่แหละเราก็เลยมาชำใส่ไว้ในหลอดแก้วค่ะเพื่อเอาไอ้เจ้าเนี่ยนะคะใส่ไปเพื่อเราก็หวังว่ารากเขาจะชอนลงไปให้เห็นสลับระหว่างรากกับไอ้ตัวหินภูเขาไฟปรากฏว่าพอด้านล่างเขาแน่นเนี่ยค่ะรากมันก็ชัยลงไปไม่ถึงนะคะรากเขาก็จะลอยอยู่แค่ด้านบนค่ะแต่ทีนี้ไม่รู้ล่ะเราซื้อมาแล้วว่าเราก็ต้องใช้ไงเราก็เลยเอามาลองไปเรื่อยนะคะน้องคนนี้ก็อยู่กับเรามาเป็นปีแล้วนะซึ่งเราก็ถือว่าถ้ามีก็ใช้ได้ถ้าไม่มีก็ไม่ดิ้นรนหาซื้อไอ้เนี่ยนะไอ้เจ้าหินภูเขาไฟค่ะอันนี้ก็คือเปลือกสนค่ะเปลือกสนนิวซีแลนด์ค่ะเปลือกสนก็คือได้มาจากเปลือกของต้นสนนี่แหละค่ะอันนี้เป็นของนำเข้าค่ะมีราคาแพงนะคะราคาค่อนข้างสูงข้อเสียของเขานะคะคุณสมบัติของเขาก็คือเขาก็จะระบายน้ำได้ดีแล้วก็ผิวของเปลือกไม้นั้นนะคะสามารถซับความชื้นดูดซับความชื้นได้ดีด้วยค่ะแต่ข้อเสียของเขาก็มีค่ะคือนอกจากมีราคาแพงแล้วนะคะเขาก็ยังมีเชื้อรานะคะที่เกิดตามผิวไม้ได้นะคะแต่ติ้งก็ไม่เห็นว่ามันจะทำอะไรให้ต้นไม้เดือดร้อนนะไอเชื้อราที่มันอยู่ในนี้นะหรือว่ามีแล้วมีแล้วเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าที่แน่ๆคือมันช่วยทำให้วัสดุเนี่ยโปร่งแล้วก็ชื้นเย็นนะคะเขาก็เหมือนกับว่าพยายามจะเรียนแบบธรรมชาติที่ว่าต้นไม้ก็จะไปขึ้นตามเปลือกไม้อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้เหมือนกันถ้าหากว่าจะทุ่มทุนสร้างนะก็ใช้ตัวนี้ได้แต่พี่ติ้งเสียดายตังค์พี่ติ้งใช้แต่กาบมะพร้าวสเฟกนัมมอสกับพีชมอสค่ะมอสก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากพืชนะคะก็คือเจ้าต้นมอสสีเขียวๆเนี่ยแหละค่ะพวกนี้เป็นมอสที่มาจากเมืองหนาวค่ะที่มีอากาศเย็นมากๆนะคะมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำค่ะอันนี้เขาเรียกสเฟกนัมมอสอันนี้คือพีชมอสค่ะเราพูดสเฟกนัมมอสก่อนค่ะสเฟกนัมมอสนะคะลักษณะก็จะเป็นเส้นใยอะค่ะเหมือนฟองน้ำใช่ไหมเขาก็สามารถอุ้มน้ำได้ดีการใช้งานเหรอเอามาใช้ยังไงก็เอามาใช้สำหรับชำต้นไม้ก็ได้นะคะเอามาล่อรากต้นไม้เนื่องจากว่าตัวเขาเองอุ้มน้ำได้ดีค่ะเวลามาตัดชำแล้วเนี่ยนะคะเขาก็สามารถเก็บความชื้นได้ค่อนข้างนานเสร็จแล้วนี้เจ้าสเฟกนัมมอสนะคะถ้าสมมติว่าเขาอุ้มน้ำได้มากถ้ามันมากเกินไปเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้รากต้นไม้เน่าได้เหมือนกันเพราะงั้นเวลาใช้นะคะเขาก็จะใช้ผสมกันกับไอ้เจ้า
เพอร์ไลท์เนี่ยนะคะเพอร์ไลท์ก็ร่วนระบายน้ำไอ้เจ้านี่ก็อุ้มน้ำได้นะคะก็ทำให้มันพอดีกันนะคะไม่แน่นเกินไปไม่แฉะเกินไปค่ะหรือบางคนก็อาจจะเอาสเฟกนัมมอสเพียวๆเนี่ยนะคะมาโปะบนปากกระถางของต้นไม้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความชื้นด้านบนของต้นไม้นะคะเพื่อให้รากของต้นไม้เนี่ยเขาเย็นนะคะข้อเสียของสเฟกนัมมอสก็คือหาซื้อได้ค่อนข้างยากนะคะเดี๋ยวนี้แล้วก็มีราคาค่อนข้างแพงค่ะสเฟกนัมมอสที่เขานำมาขายกันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะก้อนละ100 กว่าบาทเวลาเราจะมาใช้ก็คือแบ่งออกมาเราจะใช้แค่ไหนเราก็แบ่งออกมาแล้วเราก็มาแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะเขาก็จะฟูเยอะขึ้นเนาะแล้วเราก็เอาแบ่งออกไปใช้ได้ค่ะทีนี้เวลาเราใช้สเฟกนัมมอสข้อควรระวังคือเราต้องคุมน้ำให้ได้ด้วยนะคะถ้าหากว่าเราคุมน้ำไม่ได้เนี่ยมันกินน้ำมันดูดน้ำได้เยอะเกินไปเนี่ยเดี๋ยวรากต้นไม้จะเน่าถ้าหากว่าคนที่มีต้นไม้เยอะๆก็ต้องระวังนะคะเดี๋ยวดูไปไม่ทั่วถึงรดน้ำแล้วไปลดเท่าวัสดุปลูกอย่างอื่นไม่ได้นะตัวนี้มันอมน้ำได้เยอะต่อมาค่ะก็คือพีชมอสก็คือมอสเหมือนกันค่ะแต่เป็นมอสที่รวมกับซากพืชซากสัตว์ที่มันทับถมกันมาเป็นเวลานานมากๆพีชมอสนี่ก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีสารอาหารที่ค่อนข้างเยอะมากแล้วเขาก็มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำเก็บความชื้นได้ค่อนข้างดีค่ะเพราะงั้นเขาเหมาะที่จะนำมาเพาะเมล็ดพันธุ์พืชค่ะในช่วงที่อย่างกับพวกแคสตัสนะคะเขาก็นิยมใช้ที่จะใช้ไอ้เจ้าพีชมอสเนี่ยนะคะมาเพาะเมล็ดแคสตัสแล้วก็เพาะสปอร์เฟิร์นค่ะก็เหมาะมากดีมากสำหรับการทำเฟิร์นทำสปอร์นะคะการใช้ก็คือแบ่งออกมาแล้วก็แช่น้ำให้อิ่มพอค่ะแล้วก็บีบเอาน้ำส่วนที่เกินออกค่ะจะเอาชื้นแค่ไหนแล้วก็บีบน้ำออกส่วนที่เกินนะคะข้อเสียของเขาก็คือก็มีราคาแพงกว่าขุยมะพร้าวนะถ้าหากว่าเราจะใช้สเฟกนัมมอสไปแทนขุยมะพร้าวติ้งว่าเอาขุยมะพร้าวมาแทนสเฟกนัมมอสดีกว่าค่ะอันนี้ค่ะคือดินญี่ปุ่นค่ะหรือเขาเรียกว่าดินอะคาดามะอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เขาเป็นดินที่เอามาเผาค่ะเป็นดินผสมกับปุ๋ยนะคะแล้วเขาก็เอามาเผาจนกลายเป็นเหมือนกับก้อนอิฐเผาอะค่ะเป็นดินเผานั่นแหละทีนี้คุณสมบัติของเขานะคะก็มีสารอาหารอยู่ในนี้ด้วยนะคะมีแร่ธาตุสำหรับการเจริญเติบโตของต้นไม้แต่เสร็จแล้วทีนี้ก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากค่ะติ้งไม่ได้ใช้แต่ว่ามีคนถามถึงติ้งก็เลยไปซื้อมาดูว่ามันเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยหาข้อมูลมาเขาก็ไปใช้ปลูกพวกบอนไซอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าพวกแคคตัสมั้งคะจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมีหลายอย่างมากนะเจ้าดินญี่ปุ่นพวกนี้ค่ะแต่ติ้งไม่ได้ใช้ติ้งก็เลยไม่รู้รายละเอียดอันนี้ซื้อมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะติ้งไม่ได้ใช้เลยจริงๆถ้าหากว่าจะใช้ก็คือเลือกให้เหมาะกับต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะว่าเหมาะกับเจ้าดินนี้หรือเปล่านะคะต้องหาข้อมูลนิดนึงอันนี้เอาดินของไทยมั่งค่ะนี่ค่ะดินใบกัมปูจ้าดินใบกัมปูนี้นะคะก็คือเป็นดินจริงๆแล้วก็เป็นดินถุงอะค่ะแต่เสร็จแล้วทีนี้ตอนเนี้ยการขายดินถุงเนี่ยมันน่าตีกับคนที่ผลิตดินถุงขายนะคะเราต้องเลือกยี่ห้อของดินชนิดนั้นๆนะคะเวลาคุณผู้ชมซื้อยังไม่เคยใช้นะคะซื้อทีละน้อยๆก่อนแล้วก็เอามาดูว่าในถุงเนี่ยนะคะเนื้อดินเขาเป็นอะไรบางเจ้าเนี่ยนะคะใส่แค่ขุยมะพร้าวกับขี้เถ้าแกบคือไม่ได้ขายดินเลยคือมีเนื้อดินน้อยมากนะคะเราอยากให้ได้ดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆนะคะมีเนื้อดินมีใบไม้มีพวกซากอะไรต่างๆกิ่งไม้เศษไม้ใบไม้และดินนะคะผสมกันอยู่ไม่ใช่แบบว่ามีแต่ขี้เถ้าแกบกับขุยมะพร้าวนะซึ่งเขาพยายามที่จะลดราคาของขายถูกแข่งกัน5 ถุง 100 6 ถุง 100อะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ดินที่มีคุณภาพดีนะคะลองซื้อมาใช้ทีละน้อยๆแล้วก็จำไว้ว่ายี่ห้อไหนมีเนื้อดินที่มีคุณภาพดีก็ซื้อยี่ห้อนั้นซึ่งดินพวกนี้นะคะเหมาะสำหรับที่จะไปปลูกไม้ผลหรือว่าไม้ยืนต้นค่ะไม่แนะนำให้เอามาใช้กับต้นไม้ที่มันเป็นกลุ่มไม้พวกฟิโลหรือว่ามอนสเตอร่านะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามาใส่ไม้ในกระถางที่เราจะเอาไปส่งออกนะคะอันนี้อย่างที่ติ้งบอกไปแล้วตั้งแต่แรกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการส่งออกนะคะตรวจโรคไม่ผ่านนะคะก็ส่งออกไม่ได้ค่ะผ่านไปนะคะกับดินลืมบอกว่าต้นไม้บางอย่างที่มันเป็นไม้ตระกูลหัวตระกูล
ตระกูลพวกอะโลคาเซียพวกเผือกพวกมันพวกบอนอะไรพวกนี้นะคะต้องใช้ดินค่ะเพราะว่าเป็นไม้ที่เขาต้องการอินทรีย์วัตถุสูงต้องการสารอาหารจากดินมากนะคะถ้าหากว่าเราปลูกอะโลคาเซียนะคะแล้วใส่แต่กาบมะพร้าวอย่างเดียวติ้งบอกเลยว่ามันก็โตมันก็ไม่ตายแต่ว่ามันก็ไม่งามแต่ถ้าเราลองใส่ดินลงไปด้วยนะคะจะงามอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะไปต่อค่ะอันนี้ก็คือถ่านค่ะมันก็เหมือนกับถ่านหุงข้าวแหละแต่ว่าอันนี้มันมีความพิเศษหน่อยตรงที่ว่าอันนี้ติ้งสรรหาเวลาว่างมากก็ไปดูงานวิจัยนะคะก็จะมีงานวิจัยของในหลวงรัชกาลที่9นะคะท่านมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องถ่านนะคะถ่านที่เป็นโครงการพระราชดำริค่ะเกี่ยวกับการที่ปรับปรุงคุณภาพของดินนะคะเขามีคุณสมบัติในการที่มีน้ำหนักเบาอันนี้ติ้งลืมบอกว่าอันนี้มันเป็นไบโอชาโคค่ะคือทำมาจากถ่านไม้ไผ่เมื่อเผาในความร้อนที่สูงเนี่ยนะคะรูพรุนที่เกิดในเนื้อไม้นะคะแล้วก็ลักษณะเส้นใยของไม้จากตัวไม้ไผ่ก็จะเป็นเส้นใยเล็กๆละเอียดเนาะพอเวลาเขาเผาในความร้อนสูงแล้วเนี่ยเขาสามารถดูดซับความชื้นไว้ในท่อน้ำเลี้ยงของเนื้อไม้เนี่ยนะคะได้เยอะค่ะเพราะงั้นความชื้นก็จะดีค่ะในขณะเดียวกันเขาก็สามารถระบายน้ำได้ด้วยนะคะเพราะว่าโดยผิวของเขาเป็นไม้เป็นอะไรที่แบบมันแข็งอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเป็นไม้ที่เป็นถ่านใช่ไหมคะก็มีคุณสมบัติในทางเคมีคือเป็นคาร์บอนก็สามารถช่วยป้องกันเชื้อราได้นะคะสำหรับพืชที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรากเน่านะคะติ้งก็เลยเลือกเอามาลองใช้กับพวกหน้าวัวค่ะเวิร์กมากกับหน้าวัวนะคะก็คือหมายความว่าเราเอามาผสมกับวัสดุปลูกเช่นกาบมะพร้าวหรือว่าเปลือกสนอะไรแบบนี้นะคะหน้าวัวที่ว่ามีลักษณะไม้ที่แบบรากอวบๆเนี้ยค่ะพอเวลาเราเลี้ยงกับถ่านค่ะผสมกับถ่านเข้าไปนะคะก็จะช่วยเรื่องแก้ปัญหาเรื่องรากเน่าของต้นไม้ได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวถ่านเนี่ยนะคะมีลักษณะที่เป็นประจุลบค่ะสามารถเหนี่ยวนำอันนี้เป็นงานวิจัยที่ติ้งได้อ่านมานะคะติ้งก็เอามาเล่าให้ฟังตามที่ติ้งได้อ่านมาเนาะแต่ติ้งไม่ได้มีความรู้เองจริงๆถึงขนาดนั้นนะคะเล่าจากงานวิจัยที่ตัวเองอ่านนะมีประจุลบก็สามารถเหนี่ยวนำสารอาหารมาให้พืชใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะอันนี้คุณผู้ชมก็ลองเอาไปเลือกใช้ปรับใช้ดูนะคะสุดท้ายอันนี้ก็คืออิฐแดงค่ะอิฐมอนสร้างบ้านในราคาเป็นเศษอิฐนะคะติ้งชอบเอามาลองก้นกระถางค่ะสำหรับต้นไม้ที่มีแบบขนาดใหญ่ๆแล้วนะคะมันก็ช่วยให้แบบว่าก้นกระถางชื้นแล้วก็อุณหภูมิในกระถางก็ค่อนข้างลดลงได้เยอะนะคะทำให้รากต้นไม้เนี่ยก็คือจะอวบสมบูรณ์แล้วก็จะเย็นค่ะในขณะเดียวกันก็สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะแต่ข้อเสียของเขาก็คือค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยแล้วก็คนในเมืองก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะเสร็จแล้วทั้งหมดที่สรุปมานะคะก็ถามว่าแล้วพี่ติ้งใช้อะไรบ้างพี่ติ้งใช้แค่2อย่างค่ะอันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยนะคะทั้งหมดที่หามาซื้อมารวบรวมมานะคะบางอย่างที่มีอยู่แล้วก็คือพวกซื้อมาลองค่ะเราก็ลองคือลองไปหมดแล้วค่ะแต่สรุปสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะติ้งก็ใช้แค่2อย่างก็คือกาบมะพร้าวชิ้นเล็กกับกาบมะพร้าวชิ้นใหญ่อาจจะมีแบบว่าบางสิ่งก็คืออาจจะปนเพอร์ไลท์ลงไปบ้างนิดหน่อยค่ะเพื่อที่จะแบบว่าจะช่วยระบายน้ำนะคะในแต่ละฤดูที่มันแตกต่างกันไปแค่นั้นค่ะนี่ติ้งมาสรุปให้ง่ายๆดีกว่าค่ะเพราะว่ามีเยอะจังเลยอันนี้คือถามว่าถ้าเอาจริงๆแล้วนะยังมีอีกนะนี่จะมีทรายมีนู่นมีนี่นะคะที่เขาเอามาใช้ปลูกต้นไม้ได้หมดอะค่ะนี่เราจะเลือกวัสดุที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยนะคะเราต้องคิดด้วยหลักง่ายๆนะคะคุณมีอะไรคุณใช้อย่างนั้นนะคะไม่ต้องไปสรรหาซื้อมาว่าอันนี้ดีกว่าหรืออันนี้ดีกว่าต้องติ้งว่าอะไรเหมาะกว่าค่ะถ้าอะไรเหมาะอันนั้นคือดีค่ะทีนี้อะไรเหมาะล่ะคะเราก็มาดูว่าวัตถุประสงค์ของการที่เราจะใช้วัสดุปลูกเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ1มีวัตถุประสงค์อยู่แค่2อย่างเองค่ะ1ก็คือให้เขาอุ้มน้ำหรือว่าเราต้องการให้เขาระบายน้ำค่ะถ้าหากว่าเราต้องการให้เขาอุ้มน้ำเราก็เลือกวัสดุปลูกที่มีคุณสมบัติอุ้มน้ำได้เช่นพีทมอสนะคะขุยมะพร้าวนะคะสเฟกนัมมอสนะคะพวกนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการที่ช่วยอุ้มน้ำซึมซับน้ำได้ดีค่ะช่วงไหนที่ต้นไม้ต้องการน้ำเยอะเราก็ใส่พวกนี้เพิ่มเข้าไปค่ะถ้าหากว่าคุณต้องการให้เขามีคุณสมบัติในการระบายน้ำได้ดีเราก็เลือกใช้กาบมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆใช้ถ่านใช้
เปลือกสนใช้เพอร์ไลท์นะคะหรือว่าใช้พวกหินภูเขาไฟอะไรแบบนี้นะคะที่มีลักษณะของการระบายน้ำดีนะคะสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะในการเลือกวัสดุปลูกนะคะเราก็ต้องมาดูที่ขนาดของต้นไม้ให้เหมาะกับชนิดของวัสดุปลูกด้วยค่ะถ้าหากว่าต้นไม้มีขนาดเล็กคุณไม่ใช้วัสดุปลูกชิ้นใหญ่แล้วก็มีผิวสัมผัสที่แข็งต้นไม้มันก็จะช้ำเพราะงั้นเราก็ต้องเลือกวัสดุปลูกที่มีชิ้นเล็กตามขนาดของต้นไม้ค่ะถ้าหากว่าเราจะถ่ายกระถางนะคะคือต้นไม้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่แล้วนะคะเราต้องการมีระบบรากที่ดีสมบูรณ์แล้วเราก็ค่อยใช้กาบมะพร้าวชิ้นใหญ่หรือว่าใช้วัสดุปลูกชิ้นใหญ่แล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเพื่อยืดอายุการใช้งานของวัสดุปลูกนั้นได้ค่ะนิสัยของคนเลี้ยงด้วยอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าติ้งจะบอกเลยว่าเป็นเทคนิคค่ะถ้าหากว่าเรามีนิสัยพฤติกรรมการเลี้ยงต้นไม้ด้วยการที่ว่าเราชอบรดน้ำบ่อยๆนะคะเราต้องเลือกวัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดีแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นคนที่ขี้เกียจรดน้ำเราก็ใช้วัสดุปลูกที่มันอุ้มน้ำได้เพิ่มขึ้นหรือเอาสเฟกนัมมอสโปะด้านหน้าให้หนาขึ้นนะคะมันก็จะยืดเวลาในการที่เราจะได้รดน้ำได้น้อยลงนะคะเราจะได้นอนช้อปปิ้งได้เยอะๆนะคะมีเวลาเหลือเยอะๆใช่ไหมคะเท่านี้เองค่ะมันไม่มีหลักสูตรอะไรที่ตายตัวนะคะพฤติกรรมการเลี้ยงหรือว่าสภาพแวดล้อมของต้นไม้นะคะทุกอย่างเป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะคะไม่ใช่มีแค่เพียงวัสดุปลูกว่าถ้าปลูกด้วยนี่แล้วจะงามไม่ใช่นะคะทุกอย่างจะต้องประกอบกันนะคะให้เหมาะสมแล้วเราก็จะปลูกต้นไม้ได้งามค่ะวันนี้พูดซะเหนื่อยเลยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณสำหรับทุกแชร์ทุกไลน์นะคะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ติ้งด้วยค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ